นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องแค่ที่แกนะครับผม Only Blue EP ที่ 6นะครับผมครึ่งทางแล้วนะครับผมมัน EP นี้จะเป็นการปลดล็อกหลายๆอย่างในความรู้สึกของตัวละครนะครับหรือไม่แน่ใจว่าเขาตกลงเป็นแฟนกันแล้วหรือยังใน EP นี้นะก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะเพราะครึ่งทางส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าช่วง turning point สำคัญของตัวละครนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับแค่ที่แกง Only Blue นะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อนุญาต reaction ได้นะครับแค่ที่แกงครับ Only Blue EP ที่ 6 ครับไปเลยสิ่งที่มึงควรทำนะคือเอาเวลาไปตั้งใจเรียนแม่มึงจะได้ยอมรับให้มึงทำตามความฝันของมึงได้ GTM จะมีโปรเจกต์ New Wave เร็วๆนี้ด้วยนะเว้ยมึงกับกูต้องไปให้สุดนะเว้ยงานนี้เราต้องได้ถ้าเกิดออดิชั่นผ่านพี่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจพี่เองด้วยนะถึงแม้ว่าพี่กับผมตอนนี้ยังไม่เป็นแฟนกันก็ไม่เป็นไรนะพี่แต่ว่าพี่รุ่นจะเป็นแฟนใครได้ไหมได้ดิข้าวไข่พะโล้พี่เนี่ยยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยแต่ว่าคราวเนี้ยผมมีของตอบแทนพี่แกงแบบไม่เหมือนเดิมจะจ่ายตังค์กู ไม่ใช่ผมจะสอนพี่แกงเต้นให้กูเต้นใช่กูเต้นไม่เป็นไม่เป็นไรผมสอนไงไปไม่เอาเร็วมาเร็วไม่เป็นพี่ผมสอนเองจริงนั่นเดียวผมเชื่อพี่ทำได้แต่กูไม่เคยเต้นมาก่อนเลยนะผมสอนพี่เต้นได้ภายในเวลา 2-3 นาทีเท่านั้นนี่เต้นท่าน่ารักเหรอ1 2 3 4 5 6แค่นี้ใช่ไหมแค่นี้เลยพี่เห็นไหมพี่ทำได้แล้วมาอัดจริงนะพี่แกงไม่ยิ้มอ่ะยิ้มมาสิยิ้มหน่อยยิ้มแบบเนี้ยต้องยิ้มเกมนะเกมแบบว่าดีมากค้างไว้นะ1 2 3ก็เต้นได้อยู่นะ
ฉันมีปลายทาง ตรงกลางยกขึ้น ใช่หัวใจ ตลกว่ะ กูดูพยายามชิบหายเลย ไม่นะพี่ ดูธรรมชาติดีอะ หัวชนแล้วนะลูก มันก็ต้องมีโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหมูมันสร้างโมเมนต์เก่งอะเนี่ย กูว่ามึงก็ออกแบบท่าเต้นน่ารักดีนะ น่ารักแล้วรักก่อน มึงเยอะละ เยอะละ ไอ้เขาพี่อะไรเดี๋ยวผมแท็กไป ไม่ต้องแท็กหรอก กูเลิกเล่นโซเชียลมานานแล้ว ลืมรหัสไปหมดแล้ว เอ้าไม่ได้ดิพี่ พี่ต้องมีไว้นะพี่ พี่จะได้ติดตามผมไงตอนผมดังอ่ะ เดี๋ยวกูรอมึงดังก่อนแล้วค่อยตาม ไม่ได้พี่ต้องตอนนี้เลย เอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวผมทำพาสเวิร์ดใหม่ให้เร็วเอาไป ก็นี่ถ้าไม่เขายุ่งกับชีวิตตัวเองนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ เอาเป็นพาสเวิร์ดอะไรดีอ่ะ รู้ทุกอย่างรู้ทุกพาสเวิร์ด อ่ะ ไม่ยอมให้ดูด้วยไม่ยอมให้ดูด้วย โอเค ผมเข้าว่าพี่ได้เรียบร้อยละแล้วก็ follow account ผมละรับรองว่ารหัสเนี่ยพี่จำได้แน่นอน ง่ายมาก คือ รหัสอะไรวะ เป็นกระดาษจดอ่ะ นู่นน่ะอยู่ในร้านน่ะเกาเองดิ ได้พี่ ไอหมู รหัสบ้าอะไรวะเนี่ยยังกระดาวินชีโค้ด อะไรอ่ะ มันง่ายตรงไหนเนี่ย ได้พี่ผมว่าพี่จำได้ เทสว่าเขาจะจำเราได้หรือเปล่าอย่างนี้เหรอ พี่วันนี้พะโล้อร่อยมากเลยพรุ่งนี้มีให้กินอีกเปล่า อยากกินปะล่ะเดี๋ยวทำให้ กินฮัลโหลแม่ โอ๊ยทำไรอ่ะ ไม่เสียงดังขนาดเนี้ย อยู่บนมอไซค์กันกับหอ แล้วใครขี่เพื่อนเหรอ ไม่ใช่คนที่หมูจีบอยู่อะแม่ เห็นหน้าปะ ไม่ต้องหมู ไม่ต้อง เฮ้ย เฮ้ยหมู แจ๊ค อะไรของมึงเนี่ยไม่สบาย เดี๋ยวถึงหอพักก่อนแล้วค่อยโทรมาหาแม่ แค่นี้แหละ โอเคครับสวัสดีครับอะไรของพี่เนี่ย ฉันชอบความมันในกระดกว่าคนที่หนู พี่ จี เขิน บ แม่ผมอะ ไม่ได้เขินมันอันตราย จะเป็นลูกเขยแล้วไม่ต้องเขินแล้วพี่ มึงนั่งนิ่งๆไปเลย เคลมเก่งนะเราเนี่ย นั่งนิ่งก็ได้เลยอะ มึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง ทำหน้าเซ็งแต่ก็ยอมนะจ๊ะ เอาดี แล้วถ้าอย่างอื่นด้วยได้ไหม อะไรอ่ะ แบบว่า จุ๊บจุ๊บ มึงจะเอาใหญ่แล้วนะ ได้ไหมล่ะ จุ๊บหมวกกันน็อกก็ได้อะ เอาเรื่องของมึงเลยเอ้ยไอหมูนั่งดี พี่ผมจุ๊บพี่แล้วอะ ๆเอาอะไรอีกอะ พี่ให้ผมคืนบ้างดิ อะไรก็ได้ กูขับรถอยู่มันอันตราย มือเดียวก็ได้แหละ ๆ โอ้โห เอาอันนี้อีกอ่า นิ่งๆมันอันตราย เดี๋ยวนี้มันต้องแบบลุกอย่างนี้แล้วแหละ มันจะมาปล่อยให้เขามาจีบอะคงไม่ได้ มึง จี น่า บ จะ แล้ว แนะ นะ นำกูอย่างนี้กับแม่มึงบ้างนะ ก็จะให้แนะนำคนที่จีบอยู่ว่าพี่ชายได้ไงอะ นี่มึงกล้าพูดกับแม่มึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่ ผมกับแม่คุยกันแบบนี้แหละ แม่ผมสอนว่าถ้าเกิดมีอะไรกันก็คุยกันตรงๆ เนี่ยผมคิดอยู่ว่าถ้าเกิดผมออดิชั่นผ่านเนี่ย ผมจะพาพี่ไปหาแม่ผมแล้วก็บอกว่าคนเนี้ยแฟนผมเอง พอได้เลยเพอร์เจอร์มึงไปนอนได้แล้ว โห พรุ่งนี้เช้ามึงได้ไปทำความฝันมึงต่อ ครับบ๊ายบายนะครับเฮ้ยลืมคืนหมวกอาจารย์ อะไรของมึงเนี่ย มันกวนน่ะ จะไงคะเพื่อน มีคนรอดู ไหนบอกว่าน้องหมูของมึงหายไปแล้วไง แล้วนี่กลับมาได้ไงหรอ แต่มึงมาอยู่นี่ได้ไง กูนี่นะจ๊ะ อันนี้หอกูค่ะ หู
น้องหมูของมึงนี่ก็แซ่บเหมือนกัน เอ นะ อ กล้าบอกแม่ด้วยอ่ะว่ากำลังจีบมึงอยู่ แล้วเป็นไง เจอหน้าว่าที่แม่แฟนครั้งแรกอ่ะไหว้แล้วเขารับไหว้ปะ กูไหว้ที่ไหนล่ะ มือกูจับแฮนด์มอไซค์สองข้างแบบเนี้ย กูไหว้ไปอ่ะกูเข้าโรงพยาบาลแน่ เออ แต่น้องหมูเนี่ยเขามุ่งมั่นทำตามสิ่งที่มึงพูดมากเลยนะ ส่วนมึงอ่ะควรจะทำตามสิ่งที่มึงพูดเหมือนกันเนาะ อืมกูว่าชอบมันแหละ ชอบมากด้วยพอเลย พี่วันก่อนกูถามว่ามึงติดอะไร จริงๆหลังๆแล้วมึงก็ติดเรื่องแม่ใช่ไหมล่ะ ถูกไหมแต่มาอ้างโน่นอ้างนี่ มึงนี่นะ เออ มึงก็รู้ดีอะเนี่ย แน่นอน กูเพื่อนมึงนะคะ แต่ถ้ามึงคิดจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้อะแล้วถ้าอยากให้มันไปต่อได้ สเต็ปต่อไป กูว่ามึงต้องคุยกับแม่มึงว่ะ กูเชื่อนะ ว่าแม่มึงจะเข้าใจมึงนะแกง แม่ไอสังคมอะปกติหมูได้ข้ามเส้นใช่ปะแต่คราวเนี้ยหมูผิดไปแค่7 ข้อเองนะแม่ เช็ดขี้มูกก่อนไหม ถึงไหนแล้วอะแม่อ๋อสังคมใช่ไหมสังคมเสร็จก็อังกฤษไออังกฤษอะตอนแรกนึกว่าทำไม่ได้แม่ แต่ว่าพอเข้าไปจริงอะทำได้สบายเลยชิลมาก นี่ยัดจมูกไว้ทำไมอ่ะ ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งดิ ทิ้งทำไมแม่เปลืองโอ๊ย อ่ะแล้วนี่นั่งเย็บอะไรอยู่ตั้งนาน2 นานนะฮะ เนี่ยเหรอในกระเป๋า รู้จักค่าของเงินแล้วด้วย แม่คิดไม่ผิดจริงๆที่ส่งหมูไปเรียนที่นั่น เดี๋ยวเสาร์นี้แม่ไปหา แล้วก็ไปกินข้าวกัน เก็บกระเป๋าชื่อแฟนไปเลย ครับ แล้วก็เรื่องเรียนเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องมาสาธยายให้ฟังแล้วนะ เพราะแม่เห็นเกรดแล้วจากที่ส่งมา มาเรื่องความรักดีกว่า มันยังไงคะลูกฮะ ไปไม่กี่เดือนมีแฟนแล้วเหรอ อย่างแม่ใจเย็นๆยังจีบพี่เขาอยู่แต่ว่ายังไม่ติดอ่ะ ตายแก่กว่าด้วย 2 ปีเอง แต่ว่าวันนี้เพิ่งขอพี่เขาคบเอง แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนนะแม่ พี่เขาบอกว่าทำตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยมาคิดเรื่องนี้ ผมก็เลยตั้งใจเรียนที่แม่เห็นนี่แหละ ก็ทำได้แล้วนี่ ทำได้แล้วแต่ว่ามีขาดอีกเรื่องหนึ่งอะแม่ เรื่อง เรื่องความฝันน่ะ จะขอแม่ไปเต้น คือหมูบอกพี่เขาว่าถ้าเกิดหมูออดิชั่นผ่านอ่ะพี่ต้องตกลงเป็นแฟนกับหมูไอโปรเจกต์นิวเวฟนั้นน่ะแม่ รู้ข่าวอยู่ แล้วหมูเนี่ยจะไม่ล้มเลิกความคิดอะไรแบบนี้แน่ๆใช่ไหม แม่แต่ว่าโปรเจกต์มัน ไม่ต้องพูดละ ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน จบ อ้าวแกงกลับมาแล้วเหรอลูกทำไมวันนี้กลับช้าจังฮะ บัวจะทำนู่นทำนี่ไงแม่ เดี๋ยวรีบอาบน้ำนะ จะได้พัก แม่ หืม ตอนที่พ่อจีบแม่อะ อืม เขาทำยังไงกันบ้างอะ เอาตอนไหนอ่ะเอาตอนนี้ไหมตอนที่แม่เป็นสาวนะ แม่เปิดร้านขายข้าวแกงอยู่ตรงองค์พระ แล้วพ่ออ่ะเขาก็ขับรถ2 แถวอยู่แถวๆนั่นแหละ วันหนึ่งนะ แวะมา4-5 รอบต่อวันเลย แม่ก็เฮ้ยตักข้าวให้น้อยไปปะวะครั้งหน้ามานะแม่ก็เลยตักให้พูนจานเลย เพื่อนแถววินนะเขาก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะอิ่มมากเลยแต่ไม่กล้าพูดความจริง ฟอร์มจัดเลยพ่อเนี่ยนะ ไม่ชอบพูดอะไรตรงๆเหมือนแกไม่มีผิดเลย ถามทำไมล่ะลูก ถามแบบเนี้ยจะไปจีบใคร เอ๊ะแต่ดูจากทรงลูกแม่เนี่ยนะ น่าจะมีคนอื่นมาจีบมากกว่า แอบพูดอะไรเนี่ย ไอหมูใช่ไหม อุ้ยแม่รู้อยู่แล้วแหละ เห็นมาหลายวันแล้ว แล้ว
ทำให้แม่ผิดหวังหรือเปล่าอะ ผิดหวังเรื่องอะไร ที่เป็นในหมู่ไง ที่มันมาจีบแกอะแม่ ก็มันมาจีบแกงแม่ก็เห็นอยู่ แกงหมายความว่าไอ้หมูมันก็เป็นผู้ชายแล้ว แกงก็เป็นผู้ชายอ่ะ มันไม่สำคัญหรอกลูก มันสำคัญอยู่ตรงนี้ ว่าแกงของแม่รู้สึกยังไงกับมัน แกงไม่อยากทำให้แม่เสียใจอ่ะ ผิดหวังกับสิ่งที่แกงทำอะไรไปแล้วอะ แกง เรื่องพ่อมันไม่ใช่ความผิดแกง เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ความผิดแกง แกงจะรักใครชอบใครมันก็เป็นสิทธิ์ของลูก แต่แกงรักใคร แม่ก็รักด้วย เท่านั้นเอง ปลดล็อกเลย จบ ขอบคุณนะแม่ ตัวเองปิดกั้นตัวเองมานานพอสมควรแล้วอะไม่อยากเรียนต่อก็เพราะเรื่องพ่อที่จากไป ไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะว่ามีแต่ความผิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุให้พ่อตาย พาสเวิร์ดว่าอะไรวะ โคตรยาก อะไรอ่ะ อะไรอ่ะภาษาไทยมันต้องเป็นภาษาไทยแน่เลยอ่ะสักพี่เกณฑ์ ไอเด็กกวนตีนเอ้ย รู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำนี้ไม่ กดในมือถือมันจะแยกไม่ค่อยออกนะว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษต่างกันยังไง ลุ้นว่า สมองดีอยู่นะเราเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับออดิชั่นรอบนี้ ขอให้พวกผมผ่านด้วยเถอะครับ มาดูก่อนแล้วนะดูก่อนแล้วนะ จับก็แล้วช่วยแล้ว เชี่ยทำไมไม่บอกเขาว่าใครผ่านไม่ผ่านอ่ะกูว่าเขาคงอยากเก็บเป็นความลับก่อนมั้ง แล้วเขาจะโทรมาเบอร์ใครวะมีโทรศัพท์แล้วเอาเลย โอ้เต้มึงใจเย็นมึงจะเชื่อมึงใจเย็นเฮ้ยคนโทรมารับเบอร์แตกรับฮัลโหลสวัสดีครับ ใช่ครับ จริงเหรอพี่ขอบคุณครับ GTM ป่ะอ่ะพวกเราผ่านเขารอบใช่ไหม ใช่ดิวะ เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าไงต่อนะ เราต้องทำไงต่อ เขาบอกว่าจะส่งรายละเอียดมาในเมลอะ อีเมลไม่เอาแล้วผมโกรธ รายละเอียดทั่วๆไปปะวะ ไม่ได้มีอะไรมากกับมึง มีมึงเรื่องใหญ่ด้วย ข้อไหนวะ อายุต่ำกว่า 20 ปี ต้องมีผู้ปกครองเซ็นยินยอม แม่กูยอมชัดเลยว่าห้ามกูบริชั่นน่ะแม่กูไม่เซ็นแน่ๆมึง ทำไงวะ แล้วทำไงอ่ะกูนึกออกละมีคนหนึงช่วยกูได้ ใช่วะ พี่โชน รู้ว่าเรียกที่รักเธอคง โอ้โหทำทั้งวันแหละ แกง ไงมึง ทำเพลงผมแต่เช้าเลยเนี่ยเพราะแบบนี้เนี่ยผมมีรางวัลให้พี่ด้วย นี่ไงเหมือนพี่ใช้เพลงเก่า ว่า มา แล้ว แล้วอ่ะ ผมก็เลยเอาแบบใหม่มาให้ พี่จำได้ไหมว่ามันหมายความว่าอะไร อืม
รู้แล้ว ผมใส่ให้มาไหนแกหน่อยอย่างเท่ยังหล่อกระเป๋าติดตัว แต่ความหมายติดใจเลยพี่ ขอบใจนะ เปลี่ยนจากขอบใจเป็นช่วยอะไรผมหน่อยดิ พี่ช่วยเป็นผู้ปกครองผมหน่อยได้ไหม ผมผ่านออดิชั่นแล้วอะพี่ แต่ว่าอายุไม่ถึง 20อะในใบเขาเขียนว่าต้องให้ผู้ปกครองเซ็นยินยอมอะพี่ แล้วกูจะเป็นผู้ปกครองให้มึงได้ไง ต้องให้แม่มึงนู่น แม่ผมไม่ยอมเซ็นอะดิพี่ ไหนบอกว่าเรียนดีแล้วแม่มึงจะเข้าใจไม่ใช่หรอ ตอนแรกผมก็คิดงั้นนะพี่ แต่เมื่อคืนคุยกับแม่เกิดเป็นนิดนึง แม่ผมก็ตัดบทเลย พี่ช่วยผมเลยนะพี่แกงขอเถอะนะพี่แกงนะ ไม่ได้ ที่เขาต้องให้ผู้ปกครองเซ็นให้อ่ะ เพราะมึงยังไม่บรรลุนิติภาวะ ป้องกันการมีปัญหาทีหลังด้วย มึงต้องไปกล่อมแม่มึงให้เขาเซ็นอ่ะ ไม่ใช่ให้กูเป็นผู้ปกครอง เข้าใจไหม เดี๋ยว ถึงกูจะเซ็นให้มึงไม่ได้อะแต่กูส่งกำลังใจให้มึงได้นะ ขอบคุณนะครับพี่แกง ไปก่อนนะพี่ อืม เฮ้ยหมู มาไงอะ มึงโอเคปะวะ ไม่อะ แล้วเราจะเอาไงกันต่อวะเนี่ย ยังไงแม่กูก็ไม่เซ็นให้อ่ะ คือกูขอโทษพวกมึงเลยนะเว้ย กูว่ากูคงไม่ได้ไปต่อกับพวกมึงแล้วอะ กูว่ามันต้องมีสักทางดิ ไอหมูอย่าเพิ่งหมดหวังดิวะ กูรู้นิสัยแม่กูดีอะมึง ยังไงก็ไม่เซ็นให้อ่ะ งั้น แม่มึงจะมาอีกทีเมื่อไหร่ เสาร์นี้แม่กูจะมารับไปกินข้าวพอดี โอเค เดี๋ยวกูกับอายศช่วยเกลี้ยกล่อมแม่มึงเองเต้มึงจะเกลี้ยกล่อมแม่เขายังไงวะโหยยศคำพูดกูนี่ทำสดสาวเคิร์มอีกคนละกูกล่อมแม่มึงได้ อย่าบอกว่าที่บ้านตัวเองก็มีปัญหาเหมือนกันนะ ฮัลโหลครับป้า ป้ายุ่งไหมครับ วันนี้ป้าจะกลับบ้านไหมอ่ะ คือเต้อยากให้ป้าเซ็นเอกสารการเป็นไอดอลให้หน่อยอ่ะ เดือนนี้ป้ากับแม่คงไม่ได้กลับมั้งต้องคุมคนงานได้เซ็นเอาเองเลย ไม่เป็นไรหรอกนะ ครับ อมโปเต้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนอยู่บ้านคนเดียว ได้แล้วจ้ะพี่สวยข้าวไก่ทอด กินเยอะๆนะ อ้าวแกงจะไปแล้วเหรอลูก เอ้าแม่บอกให้ปิดร้านวันหนึงก็ไม่ยอม แหมแกงไม่อยู่แม่ก็ขายได้น่า เดี๋ยวแกงให้เน้นมาช่วยแล้วกัน ว่า มาช่วยแม่กูขายข้าวเลยดิ วันนี้วันเสาร์ทำไมมึงไม่ว่างอ่ะ มึงจะไปไหน กูมีธุระมาช่วยหน่อยนะตัวเป็นค่าตอบแทนที่แม่กูทำข้าวให้มึงอะ ค่ะ กูว่างช่วยอยู่แล้ว แต่มึงต้องบอกกูก่อนว่ามึงจะไปไหน ไปกับใคร ไปทำอะไร หรือว่า มึงมีนัดเดทกับน้องหมูปะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กินอะไรมาหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วครับพาเป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ ใครมาวะ แค่นี้แหละ โอเคค่ะ ไปแล้ว ฉันเป็นเนธฉันต้องรีบไปดู เดี๋ยววันนี้ขอยืมตัวแกงมาเป็นไกด์วันหนึ่งนะครับ อ๋อ เชิญเลยค่ะ ตามสบาย สวัสดีครับพี่ ส ช วัส น ดีครับ แม่
งั้นเดี๋ยวแกงไปก่อนนะ จ้าไม่ต้องห่วงแม่ เชิญค่ะเชิญ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้เนนมาช่วย ดูแลตัวเองด้วยอะ ไม่ต้องห่วงไปเถอะ เนี่ยมึงต้องรีบวิ่งแล้วเนี่ยต้องรีบวิ่ง นั่นไงกูว่าละ น้องหมู ครับ แหมแต่งตัวแบบเนี้ยมารอใครเหรอจ๊ะ เหรอแม่ รู้ได้ไงอ่ะพี่ ผมมารอรับแม่ครับ แม่ ใช่ เดี๋ยวแม่มา แล้วไปแกงไปกับใครวะ พี่แกงเหรอครับ อ๋อเปล่าไม่มีอะไร เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ โอเคบ๊ายบายอีกแกง รถเที่ยเหรอวะ หมู เอาแม่ มาแล้วเหรอ ทำไมมาไวจังอะ ต้องมารอรับแม่เลยเหรอ ใช่ครับ รอรับแม่นี่แหละ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีแม่ไม่มี เดี๋ยวหมูช่วยถือของมาไปไงมาไงเนี่ยแม่ มาจากสตูหรือมาจากบ้านอะ บ้าน เข้าไปในห้องแล้วอย่าตกใจนะครับแม่ ทำไมในห้องมีอะไร ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ว่าบอกเตรียมไว้เฉยๆเพื่อนๆนี่แม่เราเอง สวัสดีครับคุณแม่ จ้าสวัสดีจ้า อ๋อขอโทษครับ ผมโปเต้นะครับ ผมพยนต์นะครับ ดูปลอมมาก เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทของหมูครับ ใช่ครับ พอดีอาทิตย์นี้มีสอบครับ ก็เลยแบบว่าชวนเพื่อนๆมานัดติวกันที่ห้องครับ ว่าแบบคนไหนทำโจทย์ข้อไหนไม่ได้เนี่ยจะได้ช่วยกัน ต ติ ล ว ก ครับ อ่ะ โอ้โหสังภาพเวอร์ งั้นไว้แม่มาใหม่วันหลังแล้วกันพวกเราจะได้อ่านหนังสือกันต่อแม่ไม่อยากกวนนะ เดี๋ยวครับคุณแม่ อย่าไปเลยนะครับคุณแม่ คือพวกผมไม่รู้จริงๆครับว่าคุณแม่จะมาวันนี้ ถ้าคุณแม่มา ผมก็คงไม่ได้ติววันนี้หรอกครับคงติวในวันถัดไป ขออภัยด้วยครับคุณแม่ ขออภัยด้วยครับคุณแม่กราบขออภัยคุณแม่ด้วยนะครับ จ้าพอแล้วขึ้นไม่ต้องขอโทษเลยแม่หรอกแม่แค่อยากมาเยี่ยมหมูเขาเท่านั้น อยากมาดูว่าเป็นอยู่ยังไง แล้วก็คบเพื่อนคบฝูงกันแบบไหน แต่พอเห็นแบบนี้ แล้วก็ สบายใจใช่ไหมครับ แปลกๆนิดหน่อยจ้ะ แปลกๆนิดหน่อย แปลกๆยังไงนะครับคุณแม่ ก็ไม่เคยเห็นลูกแม่เป็นแบบเนี้ย หมูเปลี่ยนไปแล้วครับแม่ โอ้โห คนเราเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันบ้าง เป็นคนดีขึ้นรับผิดชอบมากขึ้น ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ครับ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนครับคุณแม่ ใช่ครับ จ้า งั้นแม่ไม่กวนเวลาอ่านหนังสือพวกเราละ แม่ไปซื้ออะไรไว้ให้กินระหว่างติวดีกว่า เดี๋ยวแม่มานะหมู เป็นนานนะครับแม่ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณแม่ ขอบคุณมากครับคุณแม่ คิดว่าผู้ใหญ่ไม่รู้ทันหรือไงเนี่ย เข้ามาแต่แรกก็คือแปลกเลย งั้นเดี๋ยวเราติวเคมีกันต่อไหม เอาสัก30 ข้อ ไปแล้ว ที่นี่เป็นที่ของพวกเด็กอาร์ตนะครับ จะมีเวิร์กช็อปกันอยู่บ่อยๆด้วย แต่ละอาทิตย์ก็จะสับเปลี่ยนกันไปครับพี่ แต่ว่าวันเนี้ยมีปั้นสลัมบิงด้วยครับ ผมว่าพี่โชว์น่าจะได้คอนเทนต์ครับ ขอบคุณมากนะ น้องบุกก็ล้อหล่อก ดไปอย่างนี้ฮะ เป็นการนวดดินครับผม เป็นไงพี่โอ้โหแข็งมาก ปันจานครับ สวยเลยเนี่ย ตอนดูคุณลิปุกับคุณแม่นี่คุณแม่บอกว่า น้องผู้ชายคนนี้หน้าตาน่ารัก เหยียบก็ได้ครับ ใช่อย่างนี้แหละครับ แม่
ไม่รู้ว่าพวกเราชอบกินอะไรกัน ก็เลยซื้อมาหลายอย่าง เพื่อนๆ ก่อนเรากินข้าวเนี่ย เรามาท่องตารางธาตุกันดีไหมครับ ดีเนาะครับ เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับเพื่อนหมู Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบีเดียม CS คืออะไรจำไม่ได้ จำง่ายๆ มีแค่2 พยางค์จำไว้นะไอ้ขึ้นต้นด้วยสอลงท้ายด้วยเสียม อ๋อ ซีเซียมฮะ แล้ว Fr นี่อะไรวะเนี่ย อันก็เฟนไง แฟนมีด แฟนชาย แฟนเสียม โอ้ยไม่เสียแรงที่เราติวกันจริงๆ โปเต้ครับ แล้วอยากจะสอบเข้าคณะอะไรอะลูก ผมอยากสอบเข้าหมอครับพยศก็ด้วยนะครับ แคมป์สารฝันน้องฉันอยากเรียนหมอในอนาคตอันใกล้นะครับก็จะมีแคมป์ฝึกครับผมแคมป์ติวเห็นหมู่สนใจครับผม ใช่ครับ เห็นเขาบอกว่ามีติวเตอร์ดังๆด้วยนะแม่ ร้อยทั้งร้อยนะ ถ้าลูกบอกว่าอยากเรียนหมออะมีพ่อแม่ที่ไหนเขาจะปฏิเสธวะ เอาสิดีเหมือนกัน ก็แค่เอาเอกสารเนี่ยปาดหน้าแล้วก็เขียนอะไรก็ได้เขียนเยอะๆๆๆๆ แล้วก็หน้าสุดท้าย ๆเป็นเอกสารที่มึงต้องให้แม่มึงเซ็นตรงนี้ ไอเดียมันดีมากเลยเต้ นี่เยี่ยมยอด แม่ช่วยเซ็นเอกสารให้หมูได้ไหมครับ ไหนล่ะ เต้เพื่อน อ๋อครับ เลยนะ ผมแม่เขาไปถึงผู้บริหารใหญ่เขามันจะมาสีสัวกับพวกเธอนะ แล้วถ้าเกิดแม่กูอ่านเอกสารอะ โอ้โหคุณหมูระดับนี้เคยดูละครไหมผู้บริหารเขาเซ็นอย่างเดียวเดี๋ยวผมแสดงให้ดู คุณผู้บริหารครับมีหนังสือมาให้เซ็นครับผม หน้าไหนครับ เซ็นได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอแม่อ่านก่อนนะ เชี่ยนี่บอกแม่กูไม่อ่านไงวะ คุณแม่ครับ โดยรวมๆก็แค่พูดถึงว่าความเป็นมาเป็นยังไงแค่นี้เองครับคุณแม่แต่รับรองนะครับผมคนที่เข้าร่วมได้รับประโยชน์แน่นอนครับคอนเฟิร์มเรื่องผลประโยชน์แน่นอนครับ 2 คนนี้เขาไปมาก่อนแล้วแม่ งั้นให้แม่เซ็นหน้าไหนล่ะ แล้วก็ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ฉันว่าแม่ไม่โง่ขนาดนั้นนะแม่รู้ทันลูกเหรอแต่ลูกไม่ไปเรียนหมอแน่นอน ครับแคมป์นี้จะต้องเป็นแคมป์ที่สนุกมากๆแน่ๆเลยครับแม่ เย่ เย้ เอาล่ะ แม่เซ็นให้แล้ว คราวนี้พูดความจริงกันได้แล้ว ทั้ง3 คน ความจริงเลยเหรอครับแม่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรครับแม่ คิดว่าแม่จะเชื่อจริงๆเหรอไอ้แคมป์เรียนหมออะไรเนี่ยหืมว่าไง ขอบคุณมากนะแกง พี่ได้ฟุตเพียบเลยอะ ครับ แกงมาที่นี่บ่อยเหรอ โหพี่คือเมื่อก่อนผมมาบ่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วครับ ทำไมอะ คือเมื่อก่อนผมมาติวสอบเข้าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เลิกไปไม่ได้สอบแล้วครับ น่าเสียดายที่ไม่ได้ต่อยอดในด้านนี้ต่ออะพี่เห็นแกงทำงานศิลปะแล้วดูมีความสุขดีนะ ไปไหม ครับ คิดว่าแค่ใส่แว่นอ่านหนังสือจะหลอกแม่ได้เหรอ แม่เลี้ยงหมูมาตั้งกี่ปีทำไมแค่นี้จะดูไม่ออกว่าโกหกปลอม ไม่รู้จะปลอมยังไง เห็นแวบแรกก็รู้แล้ว แต่แม่อยากรู้ว่าจะไปถึงไหนกัน ขอโทษครับแม่แต่หมูส่งคลิปผ่านรอบออดิชั่นไปแล้วอะหมูไม่อยากเสียโอกาสอันนี้ไปอะ ที่แม่เคยยื่นคำขาดกับหมู หมูไม่ใส่ใจกับคำพูดของแม่เลยใช่ไหม หมูใส่ใจ หมูตั้งใจเรียนให้มันผลการเรียนดีขึ้น แล้วหมูก็ทำให้แม่เห็นไงว่าหมูทำได้ แม่ไม่อยากเห็นหมูเสียใจอีก
หมูพยายามมาตั้งกี่ครั้ง แล้วทุกครั้งที่ออดิชั่นไม่ผ่าน หมูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่แม่รู้ว่าข้างในวงการมันเป็นยังไง แล้วที่แม่ต้องมาเห็นหมูเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดว่าแม่รู้สึกดีเหรอฮะ แม่ แต่หมูอยากทำให้ได้จริงๆอ่ะหมูอยากทำให้ได้ด้วยความสามารถของหมูเองอ่ะถ้าเกิดสุดท้ายมันจะออดิชั่นไม่ผ่านหรือว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะหมูก็จะยอมรับด้วยตัวหมูเองแต่รอบเนี้ยหมูขอนะแม่ให้โอกาสหมูนะ หมู แม่ให้หมูไปตั้งแต่แม่เซ็นให้แล้ว เพราะแม่เห็นว่าหมูพยายามเรียนได้ดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าคราวนี้ออดิชั่นไม่ผ่าน จบม .6 แม่จะส่งไปอยู่กับพ่อที่นิวซีแลนด์ โอ้โห ตัดทุกอย่างทิ้งหมด วันนี้พี่โคตรสนุกเลยเชิญครับ อ้าวแกงกลับมาแล้วเหรอลูก เป็นไงสนุกไหม โอ้สนุกมากแม่ แกงเพิ่งเคยได้ลองขึ้นรูปทรงจากดินด้วย ตอนแรกคิดว่ายากนะ แต่ไม่ยากเลย เนี่ยก็ลุ้นอยู่ว่าตอนเผามาแล้วจะเป็นไงด้วย อีก 2-3 วันก็ไปเอา แกอยากกลับไปเรียนศิลปะไหมลูก แม่รู้ว่าแกงรู้สึกผิดกับพ่อแม่ ก็เลยตัดสินใจแบบนั้น แต่แกงรู้ไหม แม่เองก็รู้สึกผิดกับแกงนะที่ละเลยความฝันของแกง ไปทำลายความฝันของลูก ไม่หรอกแม่ แกงตัดสินใจแบบนี้เองอะ นี่ก็2 ปีกว่าแล้วนะ ที่แกงช่วยแม่ แม่อยากให้แกงตัดสินใจใหม่ อยากให้ทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ความสุขของตัวเอง แม่อยากเห็นแกงมีความสุข แม่ ฮัลโหล เอาว่าไงหมู พี่ ผมได้เซ็นมาละแม่ยอมเซ็นให้ผมแล้ว เห็นไหมไม่เห็นต้องให้กูเป็นผู้ปกครองมึงเลย จริง แต่ว่า วันนี้พี่ไปไหนกับใครมาเหรอครับ มึงรู้ได้ไงอ่ะ ก็เมื่อเช้าผมเจอพี่เนตรพี่เขาเข้ามาทักนึกว่าผมไปเดทกับพี่สรุปพี่ไปไหนกับใครอ่ะ กูไปธุระ แล้วอะไรกับใครอ่ะ ก็มีคนให้กูไปเป็นไกด์อ่ะ ที่ไหน อับแก้ว ทำอะไรอ่ะ ปั๊มเซรามิก ทำไมต้องยั่วด้วยอ่ะ กูไม่ได้อยู่วะ มึงจะแรงหนาเนี่ยจี้กูมากกว่าแม่กูอีก พี่ผมไม่เห็นพาไปบ้างเลย มึงก็ไปนู่นไปนี่กับกูอยู่เรื่อยไม่ใช่หรอ ได้ข่าว ไม่เหมือนกันนะพี่ไม่ใช่ฟิลไปเที่ยวอ่ะพาผมไปเดทหน่อยอะแบบไปเดทฟิลแฟนนะพี่ฟิลแฟนอะ กูแฟนไม่ได้เว้ย แต่ไปเดทอะได้ จริงเหรอพี่ เอาดิ ได้จริงเหรอพี่ มึงไปได้แล้วพอเหอะ พี่เดี๋ยวมาดูดิทำไมเล็บยาวเงี้ยเดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่ต้อง ที่แกงดื้อนะ ดื้อเลยโดนดุ มึงไม่ไปตัดข้างหน้าให้มันดีๆวะ งี้ผมถนัดกว่าพี่เหมือนตัดเล็บตัวเองอะ เกาคิ้วอีกแล้วเขิ อย่าน ให้เข้าเนื้อนะเว้ย แล้วพี่ ผมมีเรื่องหนึ่งที่ ผมยังไม่ได้บอกพี่อะคือแม่เขาให้เงื่อนไขผมมาข้อหนึ่งอะถ้าเกิดรอบเนี้ยผมออดิชั่นไม่ผ่านอะจบม .6 อะผมต้องย้ายไปอยู่กับพ่อที่นิวซีแลนด์แล้วอะ
พี่ ผมกลัวว่าผมทำไม่ได้อะ คนแบบมึงอะทำได้อยู่แล้ว กูเป็นกำลังใจจากตรงนี้ให้เสมอนะ ขอบคุณครับ ไงตีโทรมายืมตังค์อีกปะเนี่ย ไม่ได้มายืมตังค์แม่ให้มาแล้ว ผมจะมาถามเฮียว่าไอ้โปรเจกต์ New Wave อะเฮียพอรู้อะไรบ้างว่าแบบเขาเน้นอะไรบ้างในรอบออดิชั่นอะรอบออดิชั่นเอากี่คนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เลยว่ะเอ้ยแต่สรุปมึงไปออเหรอแล้วแม่มึงยอมแล้วเหรอ แม่ยอมแล้ว ข้อแม่โคตรโหดเลยเฮียแม่บอกว่าถ้าเกิดรอบนี้ออไม่ผ่านใช่แม่จะส่งไปอยู่กับพ่อที่นิวซีแลนด์อะ ก็ดีดิมึงจะได้ภาษาด้วย ผมไม่ได้อยากได้ภาษาไงเฮียผมอยากเดบิวต์อยู่ที่นี่อะแล้วก็คนที่ผมจีบอะเขาก็เพิ่งเปิดใจให้ผมเอง ความรักมาได้ชีวิตเหลือเกินนะมึง ความรักบันไดชีวิต เอาหน้ามาให้กูดูได้ละมั้ง ไม่ให้ดู ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยเฮียอย่ามาแย่งผมจีบดิรู้นะ กูไม่แย่งมึงหรอกครับ เพราะกูก็มีคนที่กูสนใจของกูอยู่แล้ว อันละ นั่นแหละใครอะเฮีย ยังไม่ชัวร์ไว้กูชัวร์เนี่ยเดี๋ยวกูพามาเปิดตัวเลย โหอะไรวะ แค่นี้นะเว้ยกูตัดงานก่อน โอเคครับครับสวัสดีค ครับ นเดียวกันนี่แหละ โอ้ตัดงานไปก็ยิ้มไปฉันว่าโอ้ยจบพอเลิก ไอ้เต้มึงอย่านั่งงี้เดี๋ยวเป็นตะคริว โอ้ยอะไรวะแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก มาเดี๋ยวกูครูดาวให้ มึงจับข้อเท้าเลยไปจับข้อเท้า โอ้โหโคตรปวดเลยนะอย่างนั้นอะ จับข้อเท้าไป อีหมูมันรู้ มันสังเกตอยู่ 1 2 3โอ้ยพอมึง กูว่าจะซ้อมต่ออีกนิดนึงว่ะรู้สึกลายมันยังไม่ครบอะ โหยหมู กูเข้าใจนะเว้ยว่าเดิมพันมันสูงมากเลยอะแต่นี่เราซ้อมมา5 วันแล้วนะเว้ยยังไม่ได้พักเลยอะพักเถอะมึง ก็จริงนะกูว่ามึงกลับบ้านก่อนดีกว่ากูว่ากูซ้อมต่ออีกหน่อยพวกมึงน่าจะเหนื่อยกันมากแล้วอะ งั้นพวกมึงกลับก่อนนะเว้ย เจอกัน เจอกัน โอ้ยขาคิดโอ้ย ไปเก็บของหน่อย พี่แกงมาได้ไงอ่ะพี่ปิดเพลงผมทำไมอ่ะ มีซ้อมเยอะแล้วไปพักเถอะ ไม่อ่ะพี่ผมเต้นไม่ค่อยได้เลยอ่ะกลัวทำไม่ได้อ่ะพี่ ได้ดี มึงเต้นจนขึ้นสมองแล้วมั้ง กูว่าไปหาอะไรทำผ่อนคลายดีกว่า พรุ่งนี้จะได้สดชื่น ไปกับพี่2 คนเหรอ มาเติมกำลังให้ก่อนออดิชั่นเวลา นี่ พี่ชวนผมไปเดทเหรอ ไปไหมล่ะ ไปดิพี่ไปโอ้ยพี่ที่นี่โคตรดีเลยอ่ะมันเย็นอ่ะ แต่ก่อนกูมาบ่อยอ่ะ ชอบมานั่งวาดรูปเล่น ใช่ผมจำได้ว่าพี่วาดรูปสวยยังคิดอยู่เลยว่า ทำไมไม่เรียนต่อใช่ไหม ครับ จริงๆ 2 ปีก่อนตอนแกดแพดอ่ะ กูตั้งใจว่าจะเข้าจิตรกรรมอ่ะ ซึ่งพ่อกูก็สนับสนุนนะ ถึงว่าแม่กูจะไม่เห็นด้วยก็ตามอะพ่อแกงได้เด็ดอ่ะ แล้วแกงจะแอดมิชชั่นเรียนศิลปะอะไรนี่จริงจังเลยเหรอ
แต่หลังจากนั้นน่ะ กูก็ไม่ได้เรียนต่อ เพราะว่าพ่อกูดันมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนอะแล้วแท็บเล็ตอันนั้นที่พ่อกูให้มา กูก็ไม่เคยหยิบมันขึ้นมาใช้อีกเลยอะ เพราะงี้นี่เองพี่ถึงไม่รับแท็บเล็ตที่ผมให้อะผมขอโทษนะพี่ เฮ้ย ไม่ใช่ความผิดของมึงซะหน่อย แล้วอีกอย่างนะ ความมุ่งมั่นของมึงอะทำให้กูได้กลับมาคิดอะไรหลาย ๆ อย่างอีกด้วย กูว่าจะเอาแท็บเล็ตอันนั้นที่พ่อกูให้อ่ะ กลับไปซ่อม แล้วกูก็ดูมหาลัยในกรุงเทพไว้ด้วย ว่าที่ไหนอ่ะ มีคณะจิตรกรรมบ้าง ถ้ายื่นพอร์ตตอนเนี้ยก็น่าจะทัน นี่พี่จะเรียนต่อที่กรุงเทพเหรอ มึงก็ต้องให้ผ่านนะนิวซีแลนด์มันไกลอ่ะ กูมีปัญญาตามมึงไปได้แค่กรุงเทพอ่ะ จะให้ได้มหาลัยเดียวกันไง ยิ่งรู้แบบนี้เนี่ย ผมยิ่งทำไม่ได้เลยยาเลย สัญญา เรียนรุ่นเดียวกันด้วย เต้เต้เป็นไงวะกูร้องไห้เหรอมึงฝันร้ายปะวะ กูฝันว่าได้เดบิวต์อะแต่ไม่มีใครมาดูกูเลยอะไม่มีใครสนใจกูเลยอะไม่เป็นไรนะเว้ยถ้ามึงหมดที่บ้านอะยังไงเขาก็ต้องมาดูมึงกูไม่แน่ใจเลยว่าเขาไม่เคยสนใจกูเลยอะมึงอย่าทิ้งกูนะกูจะไปกับมึงจนสุดทางเลยนะเว้ยวันเนี้ยผมได้กำลังใจจากพี่เยอะมากเลยพรุ่งเนี้ยผมออดิชั่นผ่านแน่ กูมีของจะให้มึงด้วย ๆอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ถือว่าเป็นเครื่องรางน้ำโชคจากกูแล้วกัน นี่พี่ทำให้ผมขนาดนี้เลยเหรอ ขอมือหน่อยดิชื่อกูก็แค่อยากทำอะไรให้มึงบ้างอะ อะไรอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ผมว่าของแบบนี้อ่ะมันต้องปลุกเสกนะพี่เดี๋ยวมันไม่ขังพี่ปลุกเสกผมหน่อยเร็ว อปติเยอปติเถเถนา เพียงเข้าไปได้ อย่างนี้เลยพี่ แต่ผมว่านะพี่ ถ้าปลุกเสกแล้วอ่ะผมต้องลงยันด้วยนะพี่ ยันอะไรวะ ลงยันอ่ะ ทำอะไรวะ ยันเนี่ยพี่ ลงยันณหน้าหมู หน้าหมูอ่ะ เร็ว โอ้ยเด็กมันแบบว่า รู้ว่าเรื่องที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำไม่แม้แทนคำไหนได้แทนคำว่ารัก ลงยันแล้วทำไม่ได้ด้วยนะ ได้ครับ อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แค่ หน้าหมู แล้ววันที่ต้องทำตามความฝันก็มาถึง ทำไม่ได้นะเว้ย กูเป็นกำลังใจให้ ผมมาถึงตรงนี้ได้เพราะว่าพี่แกงไงนะ โ
กูว่าเราผ่านอยู่แล้วเว้ยมึงเชื่อกูดิ มึงชอบมันนานเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วไอ้ห่ามึงต้องโดนกันสักทีอะกูว่า กำลังใจอยู่ตรงนี้ไง กูไหนน่ารักกว่ากัน พี่จะขอจีบแกงอ่ะ พี่แกง พี่รักผมไหม เป็นแฟนกับผมนะ คอยดูนะไอหมูจะมีแฟนแล้วโว้ย ชอบรูปแบบการเล่าแล้วก็เสียงของน้องคีนอะในบทความเป็นหมูอะคือมันมีความเป็นแบบแอนิเมชันมากๆดูเป็นแอนิเมะอะดูเหมือนเราดูการ์ตูนอยู่แล้วตอนต่อไปกำลังบอกว่าฉันจะมีแฟนแล้วเว้ยรอติดตามฉันด้วยนะอะไรอย่างงี้ น่ารักอ่ะโอเค ก็เราพูดเรื่องแบบเป็นคู่ๆไปแล้วก็เนาะเราพูดคู่ง่ายๆก่อนอย่างตัวโปเต้กับพยศนะครับผมจริงๆ EP นี้เป็น turning point จริงๆแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้รู้สึกว่าเราเห็นว่าอ๋อโปเต้ที่เราเห็นมันผ่านมาเขามีปมที่ใหญ่มากๆนะคือครอบครัวไม่สนใจเขาเลยคือคำว่าไม่สนใจในที่นี้หมายความว่าจริงๆดูแลเต็มที่แหละในเรื่องของอยากจะได้เงินอยากจะได้อะไรฉันโอเคพ่อแม่จัดหาให้แต่ในเรื่องความรักความผูกพันความใส่ใจหรือความสนใจเนี่ยพ่อแม่จะไม่มีเวลาให้ด้วยความที่พ่อแม่ยุ่งมากนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดจากความที่เป็นปมอันเกิดจากพ่อแม่ซึ่งพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจหรอกที่จะให้เกิดแบบนี้แต่เพิ่นว่าด้วยความที่เงื่อนไขของชีวิตมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือด้วยความที่พ่อแม่ยุ่งโดยที่พ่อแม่ก็ลืมใส่ใจลูกเหมือนกันลืมถามไถ่ว่าลูกรู้สึกยังไงลืมถามว่าลูกเป็นยังไงบ้างปล่อยให้ลูกทำแบบอิสระไปเลยแต่พ่อแม่ซัพพอร์ตเต็มที่แต่ซัพพอร์ตในแบบที่ไม่ได้มาหาหรือมาเจอตัวนะหรือให้เวลาให้แต่ซัพพอร์ตในเรื่องของเงินหรือว่าความไว้วางใจพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเลยกลายเป็นทำให้ตัวโปเต้มันเหมือนกับเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างก็จริงนะแต่มันเพียบพร้อมแค่เหมือนกับทรัพย์สินหรือสิ่งรอบกายแต่มันขาดสิ่งที่อยู่ข้างในแบบเยอะมากๆซึ่งอันนั้นมันคือการที่หัวใจมันเหมือนกับขาดความรักอะและอาจจะเป็นสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดแค่วัน2วันหรอกมันอาจจะเกิดสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วพ่อแม่จะยุ่งตั้งแต่เขาเด็กๆจนถึงโตขึ้นอะไรเงี้ยจนสิ่งที่มันทำให้เกิดขึ้นคือเหมือนเขาอะไม่ได้รับความใส่ใจหรือแม้แต่คนในครอบครัวยังไม่รับความสนใจเลยมันเลยเหมือนกับสิ่งที่เขาทำมันไม่รู้ทำไปเพราะอะไรสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาโตขึ้นเขารู้สึกว่าเขาก็ไปจีบผู้หญิงคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยตามเลยเนื่องอาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งคืออยากจะให้รู้สึกมีแค่เขารู้สึกว่าเขามีคนสนใจรู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากใครสักคนหนึ่งแล้วเขาก็เหมือนกับไปหาไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกตรงนั้นพอดูไปเรื่อยแบบนี้มันจะเหมือนอะไรไหมฮะสิ่งที่เขาทำตัวนี้ก็เหมือนกับสิ่งที่เขาเกลียดนะเขาเกลียดที่ไม่ยอมไม่อยากให้พ่อแม่เขาทำกับเขาแบบนี้ไม่อยากให้พ่อแม่ไม่สนใจเขาแต่สิ่งที่เขาทำคือทำเหมือนกันคือการไปวิ่งหาความรักจากคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวไปเรียกร้องจากคนอื่นเรียกร้องขอเวลาจากคนอื่นสุดท้ายเขาก็ไม่ทำดีต่อคนเหล่านั้นอยู่ดีแล้วก็ปล่อยปละละเลยมันก็เหมือนกับสิ่งที่พ่อแม่ทำกับเขาตอนนี้คือปล่อยปละละเลยเขามันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เนาะที่เราเกลียดสิ่งนั้นแล้วจะทำสิ่งนั้นได้ยังไงแต่ทางจิตวิทยาเวลาเราเกลียดสิ่งไหนมากๆครับและถ้ามันเกิดจากคนในครอบครัวของเราแล้วมันเป็นปมของเราอาจจะเผลอทำสิ่งนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำสิ่งที่เรากำลังเกลียดอยู่และสิ่งที่เราเห็นชัดคือโปเต้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันคือเรากำลังไปชอบใครสักคนหนึ่งชอบใครไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราชอบเขาเพราะทำไมเราไปจีบเขาทำไมมันก็เลยสุดท้ายก็ปล่อยคนเหล่านั้นไปอยู่ดีเพราะมันคือการกำลังตามหาความรักหรือสิ่งที่เราขาดโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราขาดอะไรอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำแบบนั้นเพราะอะไรมันเหมือนทำไปโดยจิตใต้สำนึกโดยที่เราไม่รู้ว่าทำเพราะอะไรนี่เป็นซึ่งปมอะไรแบบมันใหญ่มากนะมันต้องแก้ด้วยแบบต้นเหตุจริงๆคือแก้ด้วยครอบครัวจริงๆแก้ด้วยเรื่องว่าทำไมพ่อแม่ถึงทำแบบนี้เพราะฉะนั้นปมตรงนี้ต้องเจอกับพ่อแม่และต้องบอกความจริงหรือความรู้สึกกับพ่อแม่ให้พ่อแม่เป็นคนแก้นะทำแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลยสุดท้ายเนี่ยเราว่าปมนี้ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็แก้จะลำบากนิดนึงไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้เรื่องจะพาเราไปตรงไหนดีกว่าแต่ส่วนหนึ่งที่อาจจะช่วยแก้ได้คือ1เขาต้องเจอกับคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ด้วยและรักจริงๆซึ่งอันนี้เราว่าเขายังไม่เจอหรือจริงๆเจอแล้วแหละแต่เขายังไม่รู้นั่นคือตัวของพยศนะฮะตัวของพยศเนี่ยเหมือนจะค่อนข้างจะดูแลเขาเทคแคร์เขาอยากอยู่ข้างๆเขาแล้วก็ชอบเขามานานแล้วเนาะทุกคนก็ทนดูออกตอนนี้หมูก็ดูออกแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะมีหมูจะไปแซว EP ต่อไปด้วยเนาะซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพยศให้ความรักแบบเต็มที่เลยดูแลเขาเทคแคร์เขาอยู่ใกล้ๆเขาซึ่งมันเหมือนกับตอนนี้สิ่งที่ตัวของโปเต้กำลังทำก็คือหาความรักจากคนอื่นไปทั่วแต่ความรักที่สำคัญที่เขาก็ไม่กล้าปล่อยไปเลยนี่คือตัวของพยศนะฮะเพราะเป็นความรักที่รู้สึกว่ามันอยู่กับเขามาตลอด
แต่เขาแค่ยังไม่ให้ความสนใจพยศในเชิงแบบนั้นในเรื่องของความเป็นเพื่อนเขาคงให้ได้แต่ในเรื่องของแฟนเนี่ยเขายังไม่คิดถึงขั้นนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าความรู้สึกมันเลยยังไม่รู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญเราว่ามันคงต้องมีโมเมนต์ของการที่พยศเลิกชอบตัวของโปเต้แล้วหรือไม่อยากจะชอบต่อแล้วหรืออะไรบางอย่างทำให้ตัวของโปเต้ได้คิดขึ้นมาได้ว่าคนนี้สำคัญมากๆไม่ต่างจากคนนี้ในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยงั้นเขาจะต้องกลับมาหาตัวของพยศในโมเมนต์แบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่เราสึกว่าตัวของพยศเข้ามาก็อาจจะช่วยเยียวยาความรู้สึกของการขาดความรักไปได้แต่มันก็คงไม่ที่สุดอยู่ดีมันคงต้องกลับไปหาพ่อแม่นั่นแหละเราเลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีบทในพาร์ทของเขาหรือเปล่านะที่พ่อแม่จะเข้ามาฮีลลิ่งเขาในจุดนี้โอเคก็อันนี้เป็นปมใหญ่ที่เปิดขึ้นมาในเรื่องของโปเต้เนาะส่วนความเป็นโปเต้กับพยศก็คือ2คนร่วมมือกันเนาะช่วยหมู่ใช่ไหมครับผมในการที่จะให้คุณแม่ให้ลายเซ็นให้ได้ในการไปหลอกซึ่งแบบก็เป็นการหลอกแบบความคิดเด็กๆว่าผู้ใหญ่ต้องชอบแบบนี้ผู้ใหญ่ต้องคิดแบบนี้แต่อย่าลืมนะครับผู้ใหญ่มีหลายประเภทแล้วผู้ใหญ่ก็ทุกคนไม่เหมือนกันถ้าเป็นอย่างแม่พี่อยากจะเซ็นให้เลยก็ได้นะดูจากหน้าดูจากข้างในเขาไม่มานั่งอ่านถ้าเป็นแบบแม่พี่นะสไตล์เหมือนกับคนทำงานกับมันหนักๆแล้วขี้เกียจอ่านแล้ววุ่นวายเหนื่อยจับมาเซ็นอะไรเงี้ยแต่ถ้ายังเป็นสไตล์อย่างแม่ของหมูยังไงก็อ่านเพราะว่าเขาเป็นผู้บริหารมาก่อนแล้วเขาเป็นผู้บริหารที่จะเซ็นอะไรซีซัวไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นพวกละเอียดอยู่แล้ว1 2คือรู้ทันลูกไงว่าลูกหลอกแน่นอนมาทรงนี้ลูกโกหกแล้วดูแต่ละคนมันแปลกๆลูกฉันไม่ใช่สไตล์แบบนี้ฉันเลี้ยงลูกมากี่ปีฉันรู้เพราะฉะนั้นก็เลยยอมเซ็นพอรู้ว่าลูกจะออดิชั่นนั่นแหละแต่แค่อยากจะรู้ว่าตกลงความจริงคืออะไรเนี่ยก็เลยจะได้พอเวลาลูกขอร้องอะไรบางอย่างเราก็ต้องโยนเงื่อนไขบางอย่างแล้วว่าเป็นการเลี้ยงลูกที่ถูกนะการเลี้ยงลูกแบบเปิดหรือการเลี้ยงลูกแบบอิสระหรือปล่อยให้ลูกทำอะไรก็ได้มันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่ว่ามันไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างแต่เมื่อเราเลี้ยงลูกถูกไหมเราก็อยากให้ลูกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอยากให้ลูกได้ทำในสิ่งที่เขาชอบที่สุดแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องมีคอนดิชันเหมือนกันว่าอยู่ทำสิ่งนี้อยู่ควรได้สิ่งนี้อยู่ทำสิ่งนี้ก่อนถึงได้สิ่งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเงื่อนไขของเราคือเงื่อนไขที่ห่วงลูกเหมือนกันนะฮะถ้าเราปล่อยลูกทำทุกอย่างไปเต็มที่เลยโดยเราไม่สร้างเงื่อนไขเหมือนกันคำว่าอยู่กำลังจะปล่อยให้ลูกไปในสุดทางนึงซึ่งมันอาจจะเป็นทางที่เขาจะต้องเจอความล้มเหลวก็ได้แต่ความล้มเหลวนั้นมันทำให้ลูกเราได้เรียนรู้ก็จริงแต่ความล้มเหลวนั้นมันทำให้ลูกเราสูญเสียโอกาสสำคัญในการที่จะเรียนรู้สิ่งอื่นซึ่งเหมาะกับเขาก็ได้หรือเรียนรู้หรือขาดโอกาสบางอย่างให้เขาต่อยอดได้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราพยายามจะคีปโอกาสทั้งหมดให้ลูกของเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแม่เขาพยายามจะรู้สึกว่าถ้าลูกฉันไปสุดทางในความเป็นไอดอลหรือเป็นแบบว่าเป็นแบบเนี่ยนักเต้นนักร้องอะไรก็ตามถ้าลูกจะไปสุดทางเนี่ยแม่อยู่วงการนี้มาแม่รู้หรอว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนมันมีโอกาสที่จะได้เลยไม่ได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งแม่ก็อยากจะเผื่อทางให้ลูกว่าถ้าลูกไม่ได้ทางนี้จริงๆอย่างน้อยลูกต้องมีการแบบได้การศึกษาเพราะการศึกษามันทำให้ลูกไปต่อยอดในชีวิตได้มันไม่ใช่ลูกไม่สนใจเรื่องการเรียนเลยแล้วไปแต่ทางนั้นทางเดียวสุดท้ายถ้ามันเฟลขึ้นมามันก็อาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้แล้วก็สูญเสียโอกาสในการเรียนเราก็ได้งั้นสิ่งนี้แม่พยายามจะโปรเทคให้ลูกอยู่เพราะฉะนั้นเลยต้องสร้างเงื่อนไขว่าทำได้หรือทำไม่ได้งั้นถ้าลูกทำไม่ได้ขึ้นมาแม่เลยโยนเงื่อนไขเลยว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไปอยู่กับพ่อซะที่นิวซีแลนด์เงื่อนไขของการอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยนอกจากการตัดให้ลูกขาดจากสิ่งที่ไม่อยากให้ลูกเสียใจแล้วนั่นคือการเฟลซ้ำๆเนาะจากการไปออดิชั่นอีกอย่างนึงคือการให้ลูกได้ภาษาเหมือนที่พี่โชนบอกเนาะว่าไปที่นู่นก็ได้ภาษากลับมาแล้วว่าสิ่งนี้คือแม่พยายามจะวางกรอบชีวิตให้ลูกนิดนึงถามว่าทำแบบนี้ถูกไหมในบางคนอาจจะแบบว่าไม่ถูกเพราะว่าเราควรให้ลูกมีอิสระเต็มที่เนาะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าในความอิสระเต็มที่นั้นมันคือการให้ลูกได้รู้จักล้มและลุกขึ้นมาแต่ในเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรารู้แล้วว่าล้มแบบไหนคือการเรียนรู้ล้มแบบไหนคือการที่มันสูญเสียโอกาสเราควรต้องแยกให้ออกเนาะว่าเราควรจะปล่อยให้ลูกเราล้มแบบไหนอันนี้ต่างหากคือสกิลของผู้ใหญ่ในการที่จะสอนลูกเนาะว่าจะทำยังไงดีพูดแบบนี้ไม่ได้มีลูกนะครับผมแต่เคยเลี้ยงน้องเลี้ยงหลานมารู้สึกว่าเรารู้ว่าฟีลลิ่งของแบบนั้นเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราจะคิดแทนแม่ตลอดว่าแม่เราพ่อแม่เราพยายามทำอะไรให้เราสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราได้ตบผลึกตัวนี้ได้คุยกับแม่ว่าแม่ก็คิดแบบนี้เหมือนกันว่าจริงๆในมุมของผู้ใหญ่มันไม่มีอะไรเลยมันแค่ไม่อยากให้ลูกสูญเสียโอกาสงั้นเขาพยายามทำให้ลูกได้อยู่ในโอกาสที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะฮะงั้นพอเราได้รู้จักคนเยอะๆได้ดูดวงด้วยได้คุยกับพ่อแม่หลายคนได้ดูกับคุณรุ่นเดียวกันที่มีลูกแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นภาพว่านี่แหละคือสิ่งสำคัญนะเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ที่เราผ่านประสบการณ์มาก่อนเรารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเราทำอะไรมันผิดพลาดรู้สึกว่าการผิดพลาดบางอย่างมันต้องให้ปล่อยให้เด็กผิดพลาดเช่นผิดพลาดเรื่องการไม่ผ่าน
การไม่ประสบความสำเร็จในความฝันของตัวเองการที่ทำอะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันเฟลให้เขาได้เรียนรู้จากความผิดหวังบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ความผิดหวังบางอันมันทำให้เขาสูญเสียโอกาสในชีวิตเนี่ยเราไม่ควรปล่อยให้ไปถึงจุดนั้นเราอาจจะให้เกิดความผิดหวังครั้งเดียวแต่อย่างหมูเนี่ยมันเป็นการที่มันผิดหวังซ้ำๆหนึ่งแม่ต้องการโปรเทคจิตใจด้วยเพราะการที่ยูผิดหวังซ้ำๆจากการไปออดิชั่นน่ะสุดท้ายแล้วความฝันที่คุณตั้งใจมันอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในชีวิตก็ได้แล้วคุณจะกลัวสิ่งนั้นไปเลยซึ่งเรื่องนี้มันลิงก์กับตัวของแกงนะครับว่าแกงก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะแม่พยายามจะรู้สึกว่าลูกไม่ควรผิดหวังซ้ำมากกว่านี้ในวัยแบบนี้ยิ่งผิดหวังเยอะๆไม่ใช่ว่าลูกเก่งขึ้นแต่ยิ่งลูกจะกลัวมากขึ้นกลัวการจะสำเร็จมากขึ้นกลัวว่าคุณจะทำอะไรรู้สึกว่าฉันไม่มีโอกาสชาตินี้จะไม่ทำสำเร็จหรอกแล้วมันจะลามไปถึงความสำเร็จเรื่องอื่นๆในชีวิตนะฮะมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้งั้นสิ่งที่แม่กลัวคือเรื่องนั้นแล้วว่าแม่ก็เห็นภาพเหมือนกันเราเลยเข้าใจของคุณแม่มากๆว่าคุณแม่ถึงอยากให้ไปออดิชั่นแล้วแต่รอบเนี้ยลูกเขาอุตส่าห์ผ่านแล้วแต่ลูกเขาก็ทำเต็มที่ขนาดนี้การเรียนดีขึ้นขนาดนี้ก็ต้องให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกันอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะให้โอกาสแล้วเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นครั้งสุดท้ายเรายิ่งสร้างเงื่อนไขเขายิ่งพยายามมากขึ้นแต่เราจะเห็นว่าความพยายามของหมูไม่ได้เกิดจากแค่แม่อย่างเดียวนะฮะในเงื่อนไขนั้นมันเกิดจากกำลังใจที่ดีด้วยอย่างน้อยเนี่ยบางทีเขาซ้อมเขากดดันเนาะเรารู้สึกว่าโหเขากดดันชีวิตมากเลยเขากลัวจะไม่ผ่านกูต้องไปเรียนเมืองนอกไม่อยากไปเรียนเมืองนอกแต่พอเขามีความหวังว่าสุดท้ายเขาทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อให้เติมความฝันเขาไม่พอเขาจะอยู่กับคนที่เขารักด้วยมันยิ่งเป็นพลังใจให้เขาเนาะเรารู้สึกว่าออดิชั่นเราเนี่ยจะผ่านเพราะว่ามันไม่ใช่แค่กำลังใจจากแม่หรือเงื่อนไขจากแม่ที่ใส่มาแต่มันคือการที่ว่าเขาจะได้เรียนกรุงเทพเขาจะอยู่ในกรุงเทพอยู่กับพี่แกงที่พี่แกงจะตามเขาไปที่กรุงเทพเขาจะได้เข้ามหาลัยเขาจะได้เป็นไอดอลอยู่ในกรุงเทพได้เจอกันมาบ่อยขึ้นเขาไม่สูญเสียทั้งความรักไม่สูญเสียทั้งการเรียนแล้วก็ไม่สูญเสียทั้งความฝันเขาจะมีพลังเต็มที่มากเลยในการทำให้สิ่งนี้มันเป็นจริงให้ได้เพื่อพุชความฝันของเขาไปพร้อมกับความรักของเขาแล้วเลยผมว่าความรักในวัยเรียนเนี่ยมันคือที่สุดเพราะความรักในวัยเรียนมันคือสิ่งที่เป็นแบบแพชชั่นหลายๆอย่างให้กับชีวิตเราและเมื่อเราผิดหวังจากความรักในวัยเรียนมันก็เป็นอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราสูญเสียหรือเสียศูนย์ในการที่จะไปต่อในชีวิตเราในช่วงนั้นเลยก็ได้นะมันความรักในวัยเรียนค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันจริงๆในวัยโตก็สำคัญนะครับเพราะความรักเราเชื่อว่าความรักมันเป็นแพชชั่นมันเป็นตัวผลักดันให้เรามีพลังในหลายๆเรื่องเหมือนกันแต่ก็มีในเรื่องของผลเสียของมันถ้าสมมติเราเกิดจะผิดหวังจากความรักขึ้นมามันก็ส่งผลทำให้ชีวิตเราเละเทะได้เหมือนกันนะมันมีทุกอย่างมี2ด้านเสมอแต่ในพลังบวกของความรักมันก็มีด้านบวกที่มันสำคัญมากๆในการทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งพ่อแม่เราหรืออะไรทุกอย่างทุกอย่างมันเป็นความรักหมดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหมูตอนนี้คือฉันอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อได้อยู่ใกล้กับพี่แกงให้มากขึ้นมันก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นไปอีกนะแล้วเราเชื่อว่าเวลาเราทำอะไรเต็มที่แล้วเราซ้อมเต็มที่แล้วอ่ะก่อนวันแข่งขันนะควรพักจริงๆเพื่อทุกอย่างให้มันรู้สึกมันได้ให้สมองให้ร่างกายให้กล้ามเนื้อทุกอย่างมันผ่อนคลายเพื่อจะรับศึกในวันถัดไปแต่ว่าสิ่งนี้ก็สำคัญเหมือนกัน โอเคทีนี้เรากลับมาถึงเรื่องความรักระหว่างตัวแกงกับหมูนะฮะเรื่องความรักเนี่ยเราว่าสุดท้ายความรักมันเกิดขึ้นแล้วมันก็โอเคแล้วทั้งสองคนชอบกันเรียบร้อยนะครับผมแกงเนี่ยกว่าเขาจะชอบหมูได้1มันก็คือมีต้องปลดล็อกเนาะจากตัวเองก่อน EP นี้เป็นการปลดล็อกความรู้สึกที่เขามีกับหมูรวมถึงการที่เขาต้องปลดล็อกตัวเองจากสิ่งที่เขากดเอาไว้กับแม่เขานั่นคือการที่เขารู้สึกเขาไม่กล้ามีความรักเลยเพราะกลัวแม่เขาจะเสียใจกลัวครอบครัวจะเสียใจแล้วตอนนี้เขามีแม่อยู่คนเดียวเนาะพ่อเขาเสียไปแล้วเขาไม่อยากให้แม่เสียใจอีกไม่อยากให้แม่รู้สึกไม่ดีอีกอย่างเงี้ยทำให้เขากลัวและคิดแทนแม่ไปว่ากลัวแม่จะเสียใจฉันไม่อยากจะมีความรักและยิ่งมีความรักกับผู้ชายด้วยแล้วมันยิ่งผิดไปจากที่แม่เขาต้องการเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่แม่เขาไม่ต้องการแล้วก็เกิดขึ้นไม่ได้แต่แม่สังเกตมาตลอดว่าลูกกำลังมีความรักแม่สังเกตมาตลอดว่าลูกชอบเรียนอะไรแม่รู้ว่าลูกกำลังทำลายความฝันของตัวเองเพื่อจะดูแลแม่ในมุมของแม่เองแม่ก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากเป็นคนที่ไปฉุดรั้งอนาคตของลูกเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือความฝันเราก็รู้สึกแย่เหมือนกันถ้าเราเป็นคนนั้นแล้วทำให้ลูกเราสูญเสียหลายๆอย่างในชีวิตหรืออนาคตไปแม่ที่รักลูกจะไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับเขาไม่อยากให้ลูกสูญเสียแบบนั้นไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ทำคือแม่พยายามจะแบบทำร้านให้ดีที่สุดทำอาหารทำนู่นทำนี่ให้ด้วยตัวเองให้ดีที่สุดเพื่ออย่างน้อยให้ลูกเห็นว่าฉันทำได้ลูกจะได้เอาเวลาไปทำความฝันของตัวเองแต่ลูกก็ยังไม่ปล่อยไปลูกยังรู้สึกว่าต้องดูแลแม่อยู่ต้องทำเต็มที่ให้แม่อยู่ยิ่งมันเกิดปมในใจลูกเนาะในการที่วันที่พ่อซื้อ iPad มาเพื่อจะสนองความต้องการในชีวิตของลูกนั่นคือการที่ลูกอยากจะเรียนในเรื่องของศิลปะแต่วันนั้นที่พ่อถือ iPad มาพ่อทันเสียชีวิตเนี่ยมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเรียนวิชานี้แล้วเพราะว่าการที่เขาอยากจะเรียนหรือทำตามความฝันทำให้พ่อเขาสูญเสียหรือพ่อเขาตาย1ก็เป็นการสร้างเงื่อนไขในชีวิตให้ไปแล้วละ1นะเพราะว่าเป็นการที่เหมือนกับกดดันในชีวิตแล้วเป็นการทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิดในเรื่องนั้นหรือไปทำเป็น
ความรู้สึกผิดมันเกิดขึ้นในใจครับว่าเราเป็นต้นเหตุของสิ่งนี้และด้านว่า2อีกคืออยู่กับแม่2คนก็อยากจะดูแลแม่เต็มที่แทนหน้าที่พ่อรวมถึงการที่ ไม่อยากให้แม่เสียใจเลย พอรวมๆกันเนี่ยมันเลยกดดันชีวิตเขาให้รู้สึกว่ามันแบบเป็นสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองอ่ะจนตัวเองมันไปต่อไม่ได้มันเลยจะอยู่เพราะการที่คนสร้างเงื่อนไขตัวเองในแบบนี้รู้สึกผิดกับหลายๆสิ่งในชีวิตรู้สึกผิดกับตัวเองรู้สึกผิดว่าเราเป็นคนผิดอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้ทำให้เราอ่ะมันถูกพันธนาการเอาไว้ในสิ่งที่เป็นความทรงจำหรือความคิดเดิมๆเราไม่กล้าที่จะไปต่อเราไม่กล้าจะทำอะไรเลยสุดท้ายมันจะเหมือนกับว่าเราไปล็อกเพดานไว้แล้วอะครับเราไม่สามารถทะลุเพดานความเป็นตัวเองไปได้แล้วเพราะเรากดด้วยความกลัวหรือความกังวลเลยบางอย่างไว้สิ่งนี้มันทำให้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆกลายว่าสุดท้ายเขาจะกลายเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงโดยที่สูญเสียอนาคตทางการศึกษาหรือโอกาสในชีวิตไปเลยนะซึ่งสิ่งนี้แม่รู้แม่ก็อยากจะในเมื่อมีโอกาสได้คุยกับลูกแล้วลูกมาบอกเรื่องว่ามีคนมาจีบลูกอยากจะมีความรักลูกกลัวแม่จะเสียใจแล้วสุดท้ายแม่ก็ได้ปลดล็อกเป็น1เรื่องแล้วว่าแม่ไม่ได้เสียใจเลย ยังไงลูกก็ยังเป็นลูกแม่มันไม่ได้มีผลอะไรเลยสุดท้ายอยากให้ลูกทำตามความรู้สึกของตัวเองดีกว่า เราว่านี่คือการปลดล็อกลูกในจุดหนึ่งละแต่สุดท้ายมันก็ยังมีปมในเรื่องของการเรียนอยู่ที่แม่ยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะแต่แม่รู้แล้วว่าเนี่ยน้อยลูกก็มาเปิดใจกับเรื่องเนี้ยแม่ก็อยากจะถือโอกาสในการที่จะคุยกับลูกในเรื่องนี้เหมือนกันสุดท้ายก็มีโอกาสในการคุยเนาะวันที่ลูกบอกว่าชอบศิลปะมากๆเลยแบบพาพี่ชวนไปเที่ยวแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆพอแม่เห็นจุดนี้แม่ก็รู้สึกว่าโอเคมันถึงเวลาแล้วที่ต้องคุยกันแล้วในเรื่องแม่ก็คือคุยกันในประเด็นว่าลูกอยากทำตามความฝันไหมลูกควรไปต่อความฝันแต่เขาก็ยังไม่กล้าอยู่เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้วเขาทำไปแล้วเพื่อแม่แต่สุดท้ายเห็นไหมมันจบด้วยความรักอยู่ดีค่ะเขาก็มีความฝันเหมือนกันเนาะว่าพอเขารู้ความจริงขึ้นมาว่าหมูอ่ะจะต้องถ้าทำไม่ผ่านหมูจะต้องไปอยู่ที่นิวซีแลนด์เงื่อนไขใหม่ในชีวิตมันเข้ามาในชีวิตของแกงแล้วว่าโอเคถ้าเขายังเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงต่อไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถจะเป็นแฟนกับหมูได้เลยความฝันที่มีแฟนกับหมูจบไปทันทีเพราะถ้าสมมติหมูออดิชั่นผ่านหมูไปเป็นไปเรียนที่นิวซีแลนด์หรือถ้าหมูออดิชั่นผ่านหมูก็ไปอยู่ในกรุงเทพความสัมพันธ์มันจะเริ่มห่างกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีความสัมพันธ์ได้ดีมากขึ้นกับคนคนนี้1คือเขาก็ต้องเข้าอยู่ในกรุงเทพและการเข้าอยู่ในกรุงเทพมันก็สานความฝันของเขาด้วยนั่นคือการที่เขาได้เรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียนงั้นทุกอย่างมันลงตัวหมดเนาะมันจะมีแค่เงื่อนไขเดียวคือแม่ของเขาแหละที่จะต้องอยู่คนเดียวและเขาต้องปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวเขาจะโอเคไหมซึ่งตรงนี้มันคือการที่เป็นจุดสำคัญเหมือนกันเราไม่รู้ว่าแม่เขาจะป่วยหนักอีกหรือเปล่านะแต่ที่แน่คือณตอนนี้แม่ไม่ได้ป่วยอะไรแม่ก็อยากให้ลูกไปทำตามความฝันนั่นแหละงั้นพอทุกอย่างมันลงตัวหมดในเงื่อนไขชีวิตตอนนี้เงื่อนไขที่เขาดีที่สุดคือ1ให้กำลังใจหมูและบอกกับหมูไปว่านิวซีแลนด์มันไกลไปนะอยากให้หมูอ่ะอยู่ที่นี่กรุงเทพเขายังตามไปได้เขาจะไปเรียนต่อเดี๋ยวเราก็เรียนปีเดียวกันนะเข้ามหาลัยพร้อมกันอยู่ในที่เดียวกันและอย่างหนึ่งคือก็ได้อยู่ใกล้กับคนรักนั่นคือความรักมันเป็นแพชชั่นให้เขาได้อยากทำในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดนะว่าจะทำส่วนหมูเองอ่ะก็อีกอย่างหนึ่งคือพอพี่แกงเขาพูดแบบนี้มันก็เป็นเหมือนกับเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนอกจากที่แม่บอกว่าถ้าไม่ผ่านไปอยู่นิวซีแลนด์แต่เงื่อนไขที่สำคัญกว่าคือถ้าผ่านอยู่จะได้เรียนอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพนะความรักก็เป็นตัวพุชอีกแล้วนะครับผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้างั้นจะเห็นว่าพลังของความรักมันช่วยได้หลายอย่างเนาะให้เราตัดสินใจหลายอย่างเราเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะความรักในวัยเด็กๆวัยเรียนวัยมหาลัยเนี่ยมันทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างในชีวิตนี่ก็เหมือนกันที่พูดเรื่องนี้ได้เพราะว่าเราผ่านความรักมาหลายครั้งแล้วทุกๆความรักที่มันผ่านไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นเราเก่งขึ้นเรามีหลายอย่างที่เราเติบโตมากขึ้นเรากล้าทำในสิ่งที่เราไม่กล้าทำมากยิ่งขึ้นรู้สึกว่ามันทำให้เราโตไปมากขึ้นเราก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็การที่เรามีความรักทำให้เป็นแรงผลักดันให้เราทำหลายอย่างที่เราไม่เคยทำมาหลายครั้งแล้วในชีวิตที่ผ่านมาเราเชื่อว่ามันเป็นพลังสำคัญมากๆส่วนหนึ่งเลยในชีวิตนะฮะโอเคก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันโอเคแล้วในความเป็นหมูกับแกงเนาะอยู่ที่ว่าต่อไปจะเป็นยังไงมากกว่าว่าตกลงออดิชั่นจะผ่านไหมแล้วตัวแกงเองจะไปสานฝันของเรื่องการเรียนได้หรือเปล่าโอเคทีนี้มาถึงความน่ารักบ้างที่อยากจะพูดกันคือตัวของน้องคีนอะเล่นเป็นหมูน่ารักมากอะอยากจะชมหลายทีนะครับแต่อีพีรู้สึกว่าหลายมันแบบมีโมเมนต์ให้ชมเยอะรู้สึกว่าเขาเล่นได้น่ารักเลยเล่นรู้สึกว่ามันมีความเฟลิร์ตแล้วเฟลิร์ตที่น่ารักอะความแบบไปจีบเขาจีบพี่แกงก่อนรู้สึกแบบเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันต้องขนาดนี้แล้วว่ะเราจะปล่อยให้เขามาจีบเรามันไม่ได้ทันแล้วเราต้องจีบก่อนไม่ว่าจะมันไม่แบบสมัยก่อนมันจะมีความคีย์โพซิชันเนาะรุ่นพี่ก็ยังติดแบบนั้นอยู่นะคือการคีย์โพซิชันว่าต้องผู้ชายต้องจีบก่อนสิจะให้ผู้หญิงไปจีบผู้ชายมันก็ใช่เรื่องใช่ปะมันไม่ควรอะไรเงี้ยหรือว่ามันต้องมีการรู้สึกว่าถ้าเขารักเราเขาต้องมาจีบเราสิเราจะไปจีบเขาก่อนทำไม
หรือว่าบางทีคนที่สงวนท่าสงวนตัวพวกกับเนิร์ดเนียบอย่างพี่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเราไม่จีบเขาก่อนหรอกรู้สึกว่ามันดูแบบมันดูอะไรวะเขาไม่ทำกันสุดท้ายเขาก็ไม่จีบเราจริงๆนะแต่เราชอบเขาอะเราควรจะจีบเขาก่อนสิ่งที่เราเห็นจากเรื่องนี้คืออะไรไหมว่ะจริงๆแล้วอะมันต้องถ้าเราชอบใครเราก็จีบไปเลยไม่ต้องมาสนใจนะว่ามันจะเป็นโพสิชันไหนนู่นนี่นั่นหรือว่าอยู่ในมุมแบบไหนหรืออยู่ในคอร์เนอร์ไหนในชีวิตอะไรเงี้ยของเขามันคือการที่ถ้าเราชอบก็จีบไม่ติดก็แค่ปล่อยถูกปะรู้สึกว่าแค่นี้เองชีวิตมันเห็นต้องคิดมากเลยงั้นหลังจากนี้จะจีบมากขึ้นเนาะขอบคุณมากที่เรื่องนี้เป็นกำลังใจนะรู้สึกว่าแบบโอเคหลังจากนี้คือจีบดิจีบไม่ติดก็ปล่อยหาจีบคนใหม่แค่นั้นเองไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับผมรู้สึกแต่เราต้องจีบก่อนจะรอเขามาจีบมันไม่ทันแล้วยุคสมัยนี้มันแบบ5G แล้วเราต้องไปก่อนบ้านนะครับผมโอเคอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าความน่ารักคือทุกคำเรื่องนี้มันมีความเป็นเด็กสูงแต่มันมีความแบบแฝงอะไรเล็กน้อยผ่านเรื่องราวของนักแสดงนั้นเรื่องราวของตัวละครนั้นสิ่งนี้มันรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราได้แง่คิดหลายๆอย่างเยอะดีแต่เราว่าอีกนิดนึงก็คือตัวของน้องๆนักแสดงเองอ่ะจริงๆถามว่าเขาทำได้ดีไหมแล้วถ้าทำได้ดีมากแล้วสำหรับการเล่นเรื่องแรกนะจะรู้สึกว่าแต่เราเห็นสกิลบางอย่างที่น้องเขาสามารถต่อยอดไปอีกได้บทบางบทในเรื่องเนี้ยจริงๆถ้ามันผ่านการแสดงที่มันแบบคมขึ้นหรือผ่านการแสดงที่มันเหมือนกับว่าน้องๆเขาแบบเก่งการแสดงกว่านี้เราเชื่อว่าบทมันจะยิ่งสตรองกว่านี้อีกมันทำให้บทมันถูกส่งต่อไปได้แบบว่าได้ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแต่ตอนเนี้ยเราเห็นว่าบางมุมโดยเฉพาะช่วงที่เป็นพาร์ทดราม่าน้องๆทำได้ดีแล้วแหละแต่มันรู้สึกว่ามันไปได้อีกมันไปได้เยอะกว่านี้อีกอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีความแข็งอยู่พอเวลาเข้าสู่โหมดดราม่าแต่พอเป็นอะไรที่มันดูแบบฟรีสไตล์หน่อยอย่างเป็นพวกจางจีบกันการแบบว่าคุยกันน่ารักน้องๆทำได้ดีเลยและมีเสน่ห์แบบชายมากๆงั้นแสดงว่าจริงๆอาจจะต้องไปต่อยอดในเรื่องของว่าพาร์ทโมเมนต์ดราม่าหน่อยอาจจะดีขึ้นนะโอเคก็ถือว่าภาพรวมประมาณนี้ปิดด้วยพี่โชนแล้วกันพี่โชนเนี่ยเอาแหละสวยแล้วไม่ยอมบอกกันก่อนว่าจีบใครเป็นไงล่ะพี่โชนก็จะจีบพี่แกงแล้วนะครับผม EP หน้าทีนี้แหละทำไงดีชอบคนเดียวกันขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นจ๊ะแต่ชอบนะแบบนี้มันทำให้ประสบโพสิชันมันเลื่อนไหลได้เนาะพี่โชนก็จีบพี่แกงแต่ก็เหมือนกับแบบจีบในอีกโพสิชันหนึ่งก็ได้นะไม่ได้โพสิชันที่เหมือนกับว่าพี่พูดไม่ถูกมันมีส่วนว่าอย่างตัวของหมูจีบพี่แกงเนี่ยจะเหมือนกับว่าให้พี่แกงจริงๆพี่แกงจะเป็นโพสิชันที่เป็นรุกหมูเป็นรับอะไรแบบนี้หรือจริงๆแล้วพอเป็นพี่โชนก็จะเป็นพี่โชนเป็นรุกพี่แกงเป็นรับก็ได้คือความรู้สึกคือมันมีความลื่นไหลมากจนรู้สึกว่าจริงๆความรักมันไม่ต้องมองว่าโพสิชันแบบไหนก็ได้เรื่องนี้ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันเบลอโพสิชันไปเลยก็ได้เราสนแค่ว่าเราชอบใครเราจีบคนนั้นเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับใครก็แค่ไปจีบคนนั้นคุยกับเขาแค่นั้นเองแต่เรื่องของโพสิชันเป็นเรื่องของบนเตียงเนาะมันเป็นเรื่องของเซ็กซ์เพราะฉะนั้นมันก็อีกพาร์ทนึงถ้าถามว่ามีผลไหมในชีวิตก็มีผลเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าสมมติโพสิชันมันแบบไม่แมทช์กันมันก็ไปต่อลำบากในหลายคู่เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องบนเตียงมันก็อีกเรื่องนึงเหมือนกันมันแต่เรื่องของการจีบกันการคุยกันการเทคแคร์กันมันไม่จำเป็นต้องมีโพสิชันก็ได้มันเบลอเดอะไลน์ไปเลยก็ได้แล้วว่าเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าทำให้รู้สึกว่ามันทุกอย่างมันลื่นไหลดีมันฟลูอิดดีชอบโอเคครับก็ประมาณนี้กับแค่ที่แก EP ที่6นะครับเดี๋ยวติดตามต่อสัปดาห์หน้าเป็นยังไงต่อขอบคุณที่ให้มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แต่แล้วสื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เรื่องนี้นะครับน่ารักมากๆใครชอบดูฝากแชร์เรื่องนี้กันเยอะนะแล้วก็เวลาทุกวันอาทิตย์ฝากติด Hashtag ด้วยนะครับผม Only Boo นะครับผม EP นั้นๆนะฮะทุกวันอาทิตย์นะฮะช่วยปั่นเทรนด์ Twitter ให้น้องๆหน่อยรู้สึกว่าอยากเป็นกำลังใจให้ซีรีส์เรื่องนี้ให้เขาไปต่อได้ไกลๆนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยรู้สึกว่าทีมเนี่ยทำงานแล้วโอเคแล้วก็ดูแล้วสนุกสนานสร้างเสียงหัวเราะได้แล้วน้องๆก็เล่นเก่งด้วยอยากให้รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างรู้สึกว่าถ้าชอบช่วยแชร์ด้วยละกันโอเคก็ประมาณนี้วันนี้พี่แอมไปก่อนครับบ๊ายบาย